ในเวลาตี 2สยองขวัญหญิงเจ้าของบ้านได้ตื่นขึ้นมาเนื่องจากได้ยินเสียงดังอยู่ภายในห้องนอนแล้วก็ต้องผวาอย่างหนักเมื่อเธอได้สังเกตเห็นว่าตุ๊กตาที่วางไว้ข้างๆในตอนนี้มันได้สั่นเหมือนกับมีผีสิงหลังจากนั้นก็ได้มีเสียงดังโครมครามมาจากด้านนอกเธอจึงได้เปิดประตูออกไปดูขณะนั้นเองกระเป๋าเดินทางที่อยู่ในห้องนอนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเธอมันกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาเธออย่างช้าๆก่อนที่จะพุ่งเข้ามาหาเร็วขึ้นจนหญิงเจ้าของบ้านถึงกับอกสั่นขวัญหาย No deja de sonar sola, yo no la he tocado absolutamente para nada. La he tocado para nada, la he movido y mira, no hay nada. ¡Ay, Dios mío santo! ¿Quién está ahí? ¿Quién está ahí? Sola aquí en la casa, la niña no está, porque pues la niña está ahorita con mi mamá, la niña no está. ¿Soy yo o la maleta se movió? ¿Quién está ahí? Virgen Santa, Virgen Santa. Esto se acaba de mover hacia mí. Se está... เธอคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ต้องเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติแน่ๆเพราะในขณะที่กำลังตรวจสอบไปทั่วบ้านตอนนั้นเองที่สาวเจ้าของบ้านได้เห็นรูปร่างของผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่งสะท้อนผ่านกระจกตรงหน้าผู้หญิงคนนั้นได้ยืนอยู่ข้างหลังของเธอก่อนที่จะเดินหายไปอย่างไร้ร่องรอยต่อมาเมื่อได้หันไปมองทางด้านขวาเธอก็ต้องขนลุกอีกหนเพราะตุ๊กตาตัวก่อนหน้านี้มันได้เดินออกมาจากห้องเองก่อนที่มันจะหยุดเดินไปดื้อๆหากยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเธอคนนี้คงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเป็นแน่ Tengo más que claro, no hay nadie, mira. Aquí estoy yo totalmente. Padre Celestial, ¿soy yo? Esta cosa se está... Mira, va para el cuarto de la niña. เทเวอร์ได้รับการติดต่อมาจากเพื่อนของเขาที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้โดยเพื่อนของเทเวอร์สงสัยว่าบ้านของเขานั้นอาจจะมีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่จึงได้ขอความช่วยเหลือจากชายหนุ่มให้ช่วยมาตรวจสอบดูหน่อยเขาพยายามเดินตรวจสอบไปรอบตัวบ้านเพื่อตามหาดวงวิญญาณที่ว่าเขาตั้งข้อสงสัยว่าวิญญาณในบ้านหลังนี้อาจจะไม่ได้มีแค่ดวงเดียวก็เป็นได้ Hey. I just heard something in the back room again, behind us, where we just left. In here? Yes. So are you playing with us? Or is there more than one demonic spirit here? This is a long, dark hallway. I would have sworn I saw some sort of black figure down there, but I don't know if it's my eyes playing with me. ระหว่างที่กำลังพยายามพูดคุยกับสิ่งลี้ลับตอนนั้นเองที่ทั้งสองได้ยินเสียงดังมาจากอีกห้องชายทั้งสองจึงเข้าไปในห้องดังกล่าวซึ่งเทเวอร์ก็แปลกใจมากเพราะห้องนี้เป็นห้องที่เพื่อนของเขาบอกไว้ว่ามีโพเตอร์ไกด์เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆไม่ทันขาดคำจู่ๆโคมไฟที่ตั้งอยู่มันก็ได้ล้มลงมาเองจนทำเอาเทเวอร์ถึงกับตกอกตกใจ You're not welcomed here. That was loud. Really loud. That came from the back of the house. So this is the room where she said most of the poltergeist type activity happened. I feel like there's something in here with us. What the shit? Oh my god, did that just move? Alright, you startled me just a little bit. ต่อมาก็ได้มีเสียงกริ่งประตูบ้านดังขึ้นทำให้ชายคนนี้แปลกใจมากจึงได้ออกไปตรวจสอบดูพอออกมาดูแล้วเทเวอร์ก็ได้เห็นประตูที่ถูกเปิดเอาไว้ทำให้ทั้งสองรู้สึกงงเป็นอย่างมากทั้งที่ก่อนหน้านี้ประตูมันได้ถูกล็อกเอาไว้ Holy crap, what? That was the doorbell. Who in the hell could be ringing a doorbell? I don't know. Oh my god, the door is wide open. Holy shit. Why is the door open? This was closed. Somebody had to unlock it. Hello? That door was locked, Trevor. That door was locked. พวกเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นฝีมือของผีจึงว่าจะนำเครื่องมือเข้ามาช่วยในการตรวจสอบแต่จู่ๆเครื่องที่อยู่ในมือของเทเวอร์ก็ได้ถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นกระชากมันไปอย่างรุนแรงมาแบบนี้ทำเอาเทเวอร์ถึงกลับไปไม่เป็นและเขาก็ได้รู้ซึ้งถึงกึ่นว่าวิญญาณที่นี่มันร้ายกาจมากเลยทีเดียว So guys, we've actually pulled out our EMF meter now, which detects energy. If these lights set off, that means some sort of spirit is around us. Are you a good spirit? Oh my god! Are you kidding me? It just yanked that out of my hand. วันนี้เป็นวันที่ 5ที่ชายคาวดกคนนี้ได้เข้ามาทำภารกิจสำรวจเทือกเขาชาสตาเมื่อวานระหว่างที่ทำภารกิจอยู่
เขาได้สังเกตเห็นทางออกเล็กๆของถ้ำทำให้เขาคิดว่าที่นี่คงจะมีอะไรบางอย่างอยู่จึงได้ตั้งกล้องเอาไว้แล้วปล่อยให้มันทำงานทั้งคืนจนเมื่อเกือบตี 1ของคืนนั้นก็ได้มีบางสิ่งปรากฏตัวออกมาจริงๆโดยเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ดูคล้ายกับมนุษย์กำลังคลานออกมาแต่ถึงแม้จะดูคล้ายกับคนมากแต่หากลองสังเกตดูให้ดีจะเห็นว่าสิ่งนั้นมีแขนขาที่ยาวผิดปกติเล็กน้อยจนในท้ายที่สุดสิ่งนั้นก็ค่อยๆคลานหายเข้าไปในความมืดดูเหมือนว่าจะเป็นตัวประหลาดที่อาศัยอยู่ในถ้ำและเวลานี้ก็คือเวลาหากินของสิ่งนั้นนั่นเองเหตุการณ์นี้จะต่อจากที่จอร์ดีนได้เจอกับผีอินเดียอยู่ในห้องน้ำเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของคนวิ่งหนีออกไปจนเมื่อกลับเข้าไปมองข้างในห้องก็พบว่าสิ่งนั้นได้หายตัวไปแล้วแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะในห้องน้ำมีทางเข้าออกเพียงทางเดียวเท่านั้นแต่บนพื้นนั้นชายหนุ่มได้เห็นกับรอยเท้าที่ดูเหมือนเปียกน้ำเขาจึงได้เดินตามไปหวังว่าจะพบกับผีอินเดียอีกหนสิ่งนั้นนำพาชายหนุ่มมาที่ห้องใต้ดินก่อนที่จะมีเสียงกระแทกบางอย่างดังขึ้นทำเอาเขาตกใจไม่น้อยเลยทีเดียว Manisha, if I follow these footsteps, am I going to find you? Manisha? Oh! ขณะที่กำลังสำรวจห้องใต้ดินอยู่นั้นจอร์ดีนก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตดังมาจากชั้นบนซึ่งจังหวะที่จอร์ดีนกำลังเดินขึ้นมากล้องที่เขาได้ตั้งเอาไว้มันก็ได้จับภาพพลังงานสีดำเลือนรางได้ลอยผ่านไปอย่างรวดเร็ว Oh yeah, there it is. ชายหนุ่มใช้เวลาสืบสวนทั้งคืนแต่เขาก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมและดูเหมือนว่าผีจะไม่ปรากฏตัวออกมาจนกระทั่งตอนนี้ที่กล้องมันได้บันทึกเสียงบางอย่างเอาไว้ได้เป็นเสียงฝีเท้าที่กำลังเดินอยู่ทั่วบ้านซึ่งในขณะนั้นจอร์ดีนก็ได้นอนหลับไปแล้วหรือว่านั่นจะเป็นเสียงฝีเท้าของผีกันแน่เหตุการณ์สุดหลอนในคลิปนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งใจกลางเมืองที่นี่ก็ดูเก่าและทรุดโทรมมากแล้วส่วนใหญ่คนที่เช่าอยู่มักจะมีแต่พนักงานที่รายได้น้อยเหมือนกับชายคนนี้ที่เขากำลังเดินขึ้นบันไดเพื่อไปบนห้องซึ่งที่นี่ไม่มีลิฟต์และต้องขึ้นลงผ่านบันไดหนีไฟเท่านั้นแต่จังหวะนั้นเองที่กล้องของเขาได้บันทึกบางสิ่งเอาไว้โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวเลยเมื่อมีรูปร่างเลือนลางสีดำคล้ายกับเด็กกำลังเดินผ่านอยู่ด้านล่างไปอย่างรวดเร็วต่อมาขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินขึ้นไปข้างบนตอนนั้นเขาก็ได้หยุดชะงักอยู่ตรงจุดนี้พอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลหลังจากนั้นก็มีใบหน้าของผู้หญิงโผล่ออกมาตรงช่องประตูแต่ที่แปลกคือสิ่งนั้นมีผิวที่ขาวซีดมากอีกทั้งดวงตาก็ยังดูขุ่นขาวไม่มีในตาสีดำเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปโผล่ออกมาได้เพียงคู่เดียวสิ่งนั้นก็ได้หลบหายไปชายหนุ่มที่เห็นเขาแบบนั้นก็คิดว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเขาจึงรีบหันหน้าหลบก่อนที่จะหนีออกมาอย่างทุลักทุเลโอมาได้รับอีเมลปริศนาจากชายชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งที่เขาได้ย้ายมาอยู่ในอเมริกาชายคนนั้นกล่าวว่าตอนที่ย้ายมาเขาได้รับกล่องมาจากน้องสาวซึ่งภายในกล่องนั้นเต็มไปด้วยสิ่งของที่มาจากบ้านเกิดหนึ่งในสิ่งของเหล่านั้นก็คือรูปไม้แกะสลักอัดวังอาจที่เป็นผีหรือปีศาจตามตำนานพื้นบ้านของฟิลิปปินส์หลังจากที่ได้รับสิ่งนั้นมา
ก็เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นในบ้านของเขาตลอดชายคนนั้นจึงขอความช่วยเหลือจากโอมาจึงได้ตอบรับและพาเพื่อนสนิทอย่างเจมเข้ามาพิสูจน์เรื่องเหล่านี้ด้วยกันยังไม่ทันเริ่มสำรวจดีตอนนี้ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแล้วเมื่อกล่องและชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่วางอยู่บนโต๊ะได้ปลิวอย่างกระจัดกระจายต่อมาลูกบอลที่อยู่ตรงนี้มันก็ได้ค่อยๆกลิ้งเข้าหาเขาจนทั้งสองถึงกับตกใจ Dude, oh my god! No! It freaked us out. At that point, I was like, why are we here? Why did I agree to do this? ระหว่างที่กำลังสืบสวนต่อไปที่นี่ก็เริ่มจะเฮี้ยนหนักขึ้นเรื่อยๆเมื่อเก้าอี้ที่อยู่ด้านหลังของพวกเขามันได้โยกเอง I got a bad feeling, bro. Look behind you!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  Dude, I saw it from the corner of my eye. ช่วงสุดท้ายของการสำรวจเจมส์ที่เดินเข้าไปตรงห้องครัวแล้วก็เห็นเก้าอี้ที่อยู่ด้านในมันได้ขยับอย่างรุนแรงจังหวะนั้นก็ได้เกิดบางอย่างขึ้นกับเขาเมื่อจู่ๆโอมาก็ได้ล้มลงบนพื้นแล้วเหมือนว่าจะมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นได้ลากขาของเขาไปก่อนที่เจ้าตัวจะดิ้นจนสลัดหนีออกมาจากสิ่งนั้นได้ Crazy. What do you think? What the? What? Bro, what? Bro, What? Dude, What? the whole freaking table just moved. Nuh-uh. Bro, the whole table. จัดโก้กับเพื่อนของเขาวางแผนที่จะเข้าไปตั้งแคมป์ในป่าใหญ่เขาได้ยินมาจากคนในท้องถิ่นว่าในป่าแห่งนั้นเป็นป่าที่มีผีสิงมากที่สุดในนิวยอร์กพวกเขามากันตั้งแต่หัวค่ำจนตอนนี้รอบข้างก็มืดลงแทบจะมองอะไรไม่เห็นแล้วการตั้งแคมป์แบบนี้อาหารการกินก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากหากไม่เตรียมตัวมาให้ดีก็อาจจะลำบากได้เมื่อมาถึงสถานที่ผีสิงแล้วจัดโก้จึงได้เดินสำรวจไปรอบๆเพื่อจะเจอกับอะไรบ้างจนเริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอย่างเช่นในตอนนี้ที่เขาได้ยินเสียงดังมาจากในป่าจนทำเขาตกใจมาก Not so? Not gonna make it, huh? What is all this shit? The names that you mentioned, are any of those... Follow it? Follow what? Whoa, okay. It's pouring. I just heard the weirdest fucking scream down there, dude. Sounds like a fucking girl. Fuck. เมื่อทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลานอนโดยพวกเขาจะนอนกันอยู่ในรถแต่ในช่วงที่กำลังนอนพักผ่อนนั้นสังเกตดูที่ข้างหลังของรถให้ดีนะครับจะเห็นรูปร่างสีขาวกำลังเดินผ่านโดยที่ทั้งสองคนไม่รู้ตัวเลยหรือว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในป่าแห่งนี้ก็เป็นได้ Close the door. Close the fucking door. เหมือนว่าการตั้งแคมป์ในป่าอาถรรพ์จะเป็นเทรนด์อยู่ช่วงหนึ่งกิลลี่เองก็ได้ยินมาว่าป่าที่เขาจะเข้าไปตั้งแคมป์ในวันนี้เป็นป่าที่พวกนอกศาสนามักจะเข้ามาทำพิธีกรรมแต่เพื่อความปลอดภัยแล้วเขาจึงได้พาสุนัขคู่ใจมาด้วยกันเพื่อมันจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลด้วยความมืดและความกว้างใหญ่ของป่าทำให้กิลลี่กล่าวว่าหากหลงทางในนี้ก็ยากมากที่จะออกไปได้ What that place looks like, because it's absolutely pitch black now. And if you get lost in here at night time, it'd be pretty hard to get out of here, because... หลังจากสำรวจรอบบริเวณเสร็จเขาก็ได้กลับมานอนในเต็นท์ในตอนนั้นกิลลี่ก็รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังอยู่ที่นอกเต็นท์ของเขาแต่ตอนนี้ก็คิดในแง่ดีไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ลมก็ได้จนกระทั่งมีบางสิ่งมาสัมผัสที่เต็นท์จนมันได้ยุบลงไปซึ่งก็ทำให้กิลลี่ตกใจอย่างมากจนต้องรีบพุ่งออกมาข้างนอกแต่ตรงนั้นเขาก็ไม่พบใครอยู่เลยแล้วนั่นเป็นฝีมือของใครกันแน่
ยูริซิสได้รับคำขอจากชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลโดยชายเจ้าของบ้านเล่าให้เขาฟังว่าช่วงที่ผ่านมานี้เขารู้สึกว่าจะมีอะไรแปลกๆอยู่ในบ้านกับเขาเจ้าของบ้านคิดว่าอาจจะมีพูดผีจากที่อื่นเข้ามาในบ้านก็ได้จึงได้ขอให้ยูริซิสช่วยมาตรวจสอบให้หน่อยเพียงแค่เริ่มต้นชายชาวบราซิลก็เจอดีเข้าให้แล้วเนื่องจากบานประตูของห้องนี้ได้ปิดกระแทกอย่างรุนแรงพอเข้าไปเช็คดูข้างในห้องจู่ๆเก้าอี้ที่วางอยู่มันก็ได้หันไปหาชายเสื้อเหลืองอย่างน่าขนลุก Oh, minha nossa, se acalma, moço, se acalma, eu tô aqui. Tá tudo bem. Eu peço licença aqui deste lugar. Meu Deus. Veio pra mim. Rapaz. Quem é que está aqui? Meu Deus do céu, olha isso. Calma aí, Lúcio. Calma aí. Calma. เมื่อเห็นเข้ากับตาแบบนี้ยูริซิสจึงว่าจะช่วยเหลือโดยการทำพิธีไล่ผีออกจากบ้านให้ชายคนนี้ระหว่างที่ทำพิธีอยู่นั้นข้าวของที่วางอยู่บนโต๊ะมันก็ได้เคลื่อนไหวเองโดยที่ไม่มีใครไปยุ่ง Chega até arrepio. Não tô entendendo. พอเสร็จพิธีกรรมชายคนนี้ก็ได้ตรวจสอบไปทั่วบ้านอีกครั้งเพื่อเช็คว่าผีจะออกไปหรือยังแต่เหมือนว่าพิธีกรรมของเขาจะไม่ได้ผลเพราะในขณะนี้ยูริซิสได้เห็นกับเงาของใครบางคนที่ยืนนิ่งอยู่ข้างหลังของเขาผ่านบานกระจกและสิ่งนั้นมีใบหน้าที่ประหลาดมากพอหันหลังไปมองก็ไม่เห็นกับสิ่งนั้นอีกแล้วหรือว่านั่นจะเป็นดวงวิญญาณที่เข้ามาสิงสู่ในบ้านหลังนี้คุณผู้ชมคิดว่าไงครับโอลิเวอร์ได้พาทีมงานของเขาเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นป่าอาถรรพ์เพราะมีเรื่องเหนือธรรมชาติมากมายเกิดขึ้นที่นี่ป่านี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักสังเกตได้จากแสงไฟระยิบระยับที่ยังคงมองเห็นได้ชัดเมื่อสำรวจไปสักพักพวกเขาก็เจอกับชิ้นส่วนของเสื้อผ้าจึงคิดว่าอาจจะมีใครอยู่แถวนี้หลังจากนั้นเพียงไม่นานชายกลุ่มนี้ก็ได้สังเกตเห็นเข้ากับใครบางคนที่กำลังทำตัวลับๆล่อๆอยู่ด้านหน้าอีกไม่กี่วินาทีต่อมาสิ่งนั้นก็ได้มุดตัวหายไปในความมืดทำเอาหนุ่มๆที่จ้องกันอยู่ถึงกับว้าวุ่นกันเลยทีเดียว Eu escutei. Com certeza era dele, cara. Peça de roupa. Calma. Calma, calma. Ali. Calma, mano. Isso, velho. Tá pegando isso, velho. Ele lá. Tu viu? Olha o pelo crescendo no braço. Ei, tu viu ela olhando no bagulho? Crescendo no braço dele, tu viu? ต่อมาก็ได้มีเสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วป่าซึ่งพวกเขาคิดว่าเสียงดังกล่าวน่าจะมาจากบุคคลปริศนาคนนั้นด้วยความที่กลัวว่าตนเองจะถูกทำร้ายทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจถอยออกมาก่อนเมื่อได้มาสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองแบบนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าป่าแห่งนี้น่ากลัวสมคำร่ำลือจริง Tu viu? Eu vi, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus, olha lá. Vai, se levanta. Levanta, Danilo. Vem pra cá. ๆหากคุณผู้ชมฟังกันจบแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ